วัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งวาล์วของ Honda เครื่อง K24 ครับจะมีวิธีการตั้งยังไงเดี๋ยวไปดูกันฝาครอบวาล์วออกมาแล้วฝั่งด้านหน้าจะเป็นฝั่งวาล์ว ID ส่วนฝั่งด้านหลังจะเป็นฝั่งวาล์วไอเสียครับก่อนการปรับตั้งเราจะต้องทำการหมุนให้มาร์กสูบ1ขึ้นอัดสุดช่องนี้จะเป็นน็อตเบอร์19ครับตัวนี้แล้วเราเสียบบล็อกกับข้อต่อยาวบล็อกเป็นตัวเบอร์19ต้องออกแรงหมุนนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้ถอดหัวเทียนออกหมุนมาร์กตรง1รอบให้ทำการดึงบล็อกออกด้วยนะครับป้องกันการลืมตำแหน่งสูบ1อัดสุดเราจะเห็นลูกศรตัวนี้เป็นลูกศรอัพนี่คือในตำแหน่งสูบ1อัดสุดครับผมลูกศรตัวนี้จะชี้ขึ้นบนนี่นะครับแล้วให้เรามาดูตัวนี้นี่ครับเห็นขีดตรงนี้นะครับขีดตัวนี้ของแคม ID จะต้องตรงกับขีดตัวนี้ของแคมไอเสียนี่ครับจะสังเกตได้ว่ากระเดื่องของวาล์ว ID สูบ1จะขยับได้นี่ครับนี่นะแล้วก็กระเดื่องของแคมไอเสียสูบ1จะขยับได้เหมือนกันให้เรานับวิธีการนับเป็นเทคนิคการนับนะครับง่ายๆหมุน1รอบสูบ1อัดสุดให้เราตั้ง D เสีย D แล้วก็เสียดูนะครับขยับได้ ID สูบ1ขยับได้ I เสียสูบ1ขยับได้ ID สูบ2ขยับได้นี่ครับขยับได้แล้วก็ I เสียสูบ3จะขยับได้ไอเสียสูบ3จะต้องขยับได้นี่ครับหมุน1รอบให้เราตั้ง D เสีย D เสียก็คือ1รอบ ID สูบ1 I เสียสูบ1 ID สูบ2 I เสียสูบ3ครับตัวนี้จะเป็นสเปคของเครื่อง K24พื้นฐานของรถยนต์ทุกรุ่นให้เรายืนไว้ที่ 0.008 นิ้วกับ 0.010 นิ้วไว้ก่อนเป็นระยะที่ขณะที่เครื่องเย็นนะครับในเวลาตั้งฟิลเลอร์ที่ใช้ผมจะใช้หน่วยเป็นนิ้ว ID ผมว่าฝั่ง ID ผมจะใช้ฟิลเลอร์ 0.009 นิ้วซึ่งมันก็จะเป็นค่ากลางของค่า
ค่าที่สเปคโรงงานกำหนดไว้ ID ผมจะใช้ 0.009 ถ้าเป็นมิลลิเมตรก็ 0.23 ผมจะใช้ค่านี้ ส่วนวาล์วเสียผมจะใช้ 0.011 ถ้าเป็นมิลลิเมตรก็เท่ากับ 0.28 ซึ่งเท่ากับว่าฟิลเลอร์ที่ผมตั้งก็จะเป็นค่ากลางของไอเสีย 0.011 นิ้วเท่ากับ 0.28 ค่าสเปคโรงงานก็คือ 0.25 ถึง 0.29 ตั้งชิดได้ เวลาเครื่องยนต์ร้อนเหล็กจะมีการขยายตัวทำให้ระยะเบาทำการห่างขึ้น ถ้าเราใช้ค่ากลางตัวนี้มันจะทำให้เราตั้งได้สเปคที่ค่อนข้างตรงครับ ก่อนที่จะตั้งให้เราทำการวัดก่อนว่าวาล์วตัวที่เราจะตั้งเนี้ยมีระยะห่างมากเกินไปหรือว่าวาล์วมีระยะห่างน้อยหรือคือยันมากเกินไปหรือเปล่าก่อนที่เราจะตั้งเราทำการวัดก่อนครับเวลาตั้งให้เราเสียบไปที่กระเดื่องนะครับอย่าไปเสียบที่ตัวโรลเลอร์ให้เราเสียบที่กระเดื่องตัวนี้เราอย่าตั้งที่ตัวโรลเลอร์นะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งตัวโรลเลอร์เนี้ยเครื่องยนต์จะมีเสียงดังทันทีนะครับเรามีการยัน 0.11 นิ้วหรือว่า 0.28 มิลลิเมตรเนี่ยเสียบต้องยัดเข้าแต่ดึงไม่ออกนะครับนี่ครับต้องตั้งใหม่ครับเราทำการคลายน็อตเบอร์10 2 ตัวเราคลายน็อตปรับตั้งเสร็จปุ๊บอันนี้เทคนิคก็คือหมุนน็อตปรับตั้งให้ตัวปรับตั้งเนี่ยชนกับฟิลเลอร์เราแค่ชนนะฮะชนแล้วเนี่ยให้เราหมุนต่อไปอีกนิดนึงปุ๊บให้เราทำการล็อกครับแล้วลองดึงดูครับครับใส่ง่ายขึ้นแล้วตอนดึงก็ดูจะดึงออกมาได้หนืดๆเลยฮะเห็นนะเพราะเราคลายน็อตล็อกเบอร์10ก่อนแล้วก็คลายน็อตปรับตั้งขึ้นเทคนิคที่ใช้ก็คือขันน็อตปรับตั้งให้ชนฟิลเลอร์หมุนเข้าไปเอาแค่ชนครับชนแล้วชนปุ๊บให้เราขันเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็พอครับแล้วก็ทำการล็อกน็อตได้เลยทีนี้เรามาดูทดสอบดึงดูครับรู้สึกว่าหนืดๆโอเคต่อไปเราก็ตั้งไปเลยทีเดียว ID เหมือนกันเหมือนเดิมครับหมุน1รอบตำแหน่งสูบ1อัดสุดตั้ง ID เสีย D เสียจำไม่ง่ายครับ D เสีย D เสีย D สูบ1เสียสูบ1 D สูบ2เสียสูบ3เราตั้ง ID สูบ1เสร็จต่อไปก็ตั้ง ID สูบ2ก่อนทำการตั้งเราก็วัดก่อนนี่ฮะนะฮะนี่ครับสูบ2ยันเหมือนกันครับนี่ฮะดึงไม่ไปเลยนะเนี่ยดึงไม่ไปครับสูบ2ยันครับคลายครับเหมือนเดิมคลายไปครับ2ตัวคลายน็อตเสร็จก็คลายน็อตล็อกขึ้นทำการแล้วก็คลายน็อตปรับตั้งขึ้นใส่ฟิลเลอร์เข้าไปพอใส่ฟิลเลอร์เสร็จขันน็อตปรับตั้งเข้าไปให้ชนกับฟิลเลอร์ชนแล้วครับเนี่ยไปไม่ไปแล้วพอชนปุ๊บให้เราขันเข้าอีกต่ออีกนิดนึงพอยกล็อกเลยครับผม
จะมีแรงต้านหนืดๆนิดนึงครับต่อไปเป็นตัวนี้คลายน็อตปรับตั้งใส่ฟิลเลอร์เกจเข้าไปเหมือนเดิมครับขันให้ชนกับฟิลเลอร์เกจชนปุ๊บขันต่อเข้าไปนิดนึงครับผมแล้วล็อกเลยแล้วก็ดึงดูจะรู้สึกว่าแรงหนืดๆครับผมนี่ครับโอเคต่อไปจะเป็นฝั่งไอเสียนะครับสูบ1ท่าที่ผมใช้ก็จะเป็น 0.001 นิ้วก็เท่ากับ 0.28 มิลลิเมตรก็จะเป็นค่ากลางของสเปคโรงงานครับผมเราก็จะสามารถตั้งให้มันชิดได้ก่อนตั้งก็ทำการวัดก่อนว่ายันไปห่างไปไหมสังเกตกระเดื่องจะขยับได้นะฮะไอเสียยันนะครับไอเสียสูบ1ยันดึงไม่ออกครับผมตัวหนึ่งนี่ฮะจะยันเลยครับผมสาเหตุที่ทำให้รถไม่มีกำลังอัดหรือมีอาการเดินไม่นิ่งครับผมเนี่ยดึงไม่ออกเลยครับผมเนี่ยให้เราทำการคลายน็อตล็อกปรับตั้ง2ตัวนี้เลยครับคลายน็อตล็อกขึ้นใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขันน็อตปรับตั้งเข้าพอชนแล้วปุ๊บพอชนแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราขันต่อไปนิดนึงพอแล้วเราก็ล็อกเลยนี่ครับผมจะเนิร์ดๆครับไม่ยันไม่ชิดเกินไปโอเคเสร็จ1ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ครับคลายน็อตล็อกขึ้นตอนนี้มันยันอยู่แล้วก็คลายน็อตปรับตั้งขึ้นก่อนเพื่อให้ฟิลเลอร์เกจเราเข้าได้นี่นะครับพอเข้าได้แล้วปุ๊บแล้วก็ขันน็อตปรับตั้งให้ชนแล้วปุ๊บขันต่อไปนิดนึงพอแล้วก็ล็อกครับผมทำการเทสดูนี่ครับต่อไปจะเป็นรอบที่2ครับเทคนิคเรียกว่าเทคนิคไหมก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นเรียกว่าจุดที่จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นก็คือผมจะหมุนอีก1รอบและทำการปรับตั้งแล้วก็คือจบเลยหมุนขวาเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกครับเครื่องจะมีแรงต้านหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ทำการถอดหัวเทียนออกถ้าพี่น้องคนไหนปรับตั้งเองถ้าจะทำก่อนถอดหัวเทียนออกก็ได้ครับผมมันจะทำให้เครื่องมีแรงต้านน้อยลงแต่จะเสี่ยงในเรื่องของน็อตหรืออะไรที่จะตกลงไปในเบ้าได้ครับผมเรียบร้อยครับตรงแล้วมาร์คทีนี้อันนี้สำคัญเลยหลังจากที่เราหมุนเสร็จให้ทำการดึงเครื่องมือออกทันทีเลยนะครับอย่าคาไว้เพราะเคยเจอครับทำเสร็จลืมประกอบฝาเบ้าเสร็จทำอะไรเสร็จลืมดึงตัวนี้ออกครับผมสตาร์ทเครื่องปุ๊บลั่นเลยครับฟาดเลยครับผมดึงออกเลยครับอันตรายมากตัวนี้การทำงานบางทีเราลืมกันได้แต่ถ้าเราลดข้อผิดพลาดตรงนี้ได้ก็ดึงออกเลยครับเพื่อความปลอดภัยสังเกตดีนะครับจากครั้งแรกที่เราใช้ลูกศรมาร์กเป็นอัพขึ้นสุดรอบ2เราจะใช้วิธีหมุนให้มาร์กจากอัดสุดลงมาด้านล่างแล้วขีดของแคม ID จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนขีดของแคมเสียขีดของแคมไอเสียที่อยู่ฝั่งนี้นี่ครับจะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับดูดีครับนี่ครับจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับผม
ไล่ตามนี่จะอยู่ตรงข้ามกันเลย ซึ่งตรงกันเป๊ะเลย ลูกศรอัพก็จะอยู่ด้านล่าง ทีนี้เราไปดูที่กระเดื่องกัน เราจะมาตั้ง D เสีย D เสียสังเกตนะครับ เราจะตั้ง D สูบ4เสียสูบ4 D สูบ3เสียสูบ2จะรู้ได้ไงสังเกตจากระยะเตะของแคมระยะเตะของแคมจะหันขึ้นหมดเลยนี่ครับเห็นไหมระยะเตะของแคมจะหันขึ้นนี่ครับทำให้กระเดื่องขยับตัวได้เพราะว่าแคมไม่ได้เตะทำให้กระเดื่องที่เราปรับตั้งขยับตัวได้นะฮะดีเสียดีเสียลองย้อนกลับไปรอบแรกที่เราตั้งตัวนี้พอเราหมุนอีก1 รอบตัวนี้จะขยับไม่ได้แล้วนะแน่นเลยเพราะว่าแคมเตะแล้วนี่ครับแคมเตะไปแล้วจะขยับไม่ได้แค่นี้เองครับนะแคมเตะโรลเลอร์ไปแล้วขยับไม่ได้แล้วแคมเตะโรลเลอร์ไปแล้วจากรอบแรกจะขยับไม่ได้รอบนี้พอหมุนตำแหน่งอัพลงล่างสุดก็ให้เราตั้ง D สูบ4เสียสูบ4 D สูบ3เสียสูบ2ครับเนี่ยขยับได้หมดเพราะว่าแคมไม่ได้เตะแล้วจังหวะแคมไม่ได้เตะนี่ครับรถที่มีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยไม่จำเป็นครับที่จะต้องยันเสมอไปห่างครับผม ID สูบ4ห่างเลยครับดูครับนี่ฮะห่างเลยครับเสียบนี่โล่งโจ้งครับผมนี่ฮะใช้งานไประยะห่างจะเกิดขึ้นครับผมใส่ฟิลเลอร์เกจเข้าไปแล้วก็คลายน็อตปรับตั้งขึ้นพอคลายปุ๊บฟิลเลอร์เกจเข้าแล้วปุ๊บให้เราทำการขันน็อตปรับตั้งเข้าจนชนฟิลเลอร์เบาๆนะจนรู้สึกว่าชนขันต่อเข้าไปอีกนิดนึงพอปุ๊บแล้วเราทำการล็อกเลยครับจะรู้สึกเลยว่าจะมีแรงต้านหนืดๆครับผมต่อไปเป็นตัวนี้เหมือนเดิมครับใส่ฟิลเลอร์เข้าไปเสร็จปุ๊บให้เราขันตัวปรับตั้งเข้าจนชนเราชนฟิลเลอร์เอาแค่ชนนะครับไม่ต้องขันจนแน่นครับผมเอาแค่ชนชนปุ๊บแล้วก็ไปต่ออีกนิดนึงแล้วก็ทำการล็อกเลยทำการดึงดูเดี๋ยวทวนให้อีกรอบนึงก็คือหมุนมาร์คสูบ1อัดสุดก็เราก็ตั้ง ID สูบ1 I เสียสูบ1 ID สูบ2 I เสียสูบ3พอตั้งเสร็จครบเราก็หมุนมาร์คเครื่องให้อัพอยู่ในตำแหน่งล่างสุดแล้วเราก็ตั้ง ID สูบ4 I เสียสูบ4 ID สูบ3 I เสียสูบ2ครับแค่นี้เองครับ2 รอบครบ1กลวัตต์แล้วของเครื่องยนต์1 3 4 2เดี๋ยวผมจะจอดดูรอบเดินเบานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ร้อย อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับพอดีแสงมันย้อนครับโอเคและรอบเครื่องนิ่งครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ